มันขึ้นเร็วสัตว์ ว่ะเฮียมันขึ้นเรือสัตว์ทางสเลฟได้หนูเอาดิ ไม่ได้ไหนอ่ะไม่ ขึ้นเรือวะทำสเลฟได้ เอ้าไม่ขึ้นเร็ว ถ่ายโยอีกหน้าเบอร์เห็นไหมเนี่ย น้องพลอยดูพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นสวยมาก เฮ้ยดูเริ่มใหญ่แล้วค่ะ ใช่ไหมจะได้กลับไปเล่าให้คุณเล็กฟัง เห็นไหม ที่เราใจพาย ให้หนูได้ยินเสียงทางสเลฟ ของมันลงหน่อยแดงเอาไปไม่แดง จะเอามือลอง เรือสัตว์เลย สวยเช้าแล้วแต่ไปแล้ว โอ้เขาฝึกมาที่ตรงนั้นแล้วตรงเจ๊จมูกอ่ะแล้วมันจะตรงนั้นเองต้องขยับนะปวดนี้ถ้าเป็นน้ำแข็งเลยข้างนอกนะ ขอกระจกข้าจอมยูทูบของ กลับบ้านส่งเลย ขอบนะ ยังลงไม่ไหลยังลงนี่ ฮัลโหล